เรื่องพนันออนไลน์เนี่ยหลายคนอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าทำไมเจ้ามือถึงชนะตลอดเลยมันไม่ใช่เรื่องดวงเลยนะครับแต่มันคือระบบคือการออกแบบที่โคตรจะแยบยลเลยวันนี้ล่ะครับเราจะมาแฉกลไกเบื้องหลังทั้งหมดนี้กันโอ้โหข้อความแบบนี้ผมว่าเราเห็นกันจนชินตาแล้วมั้งครับอยากเฮงมาลองทีนี้แตกง่ายอะไรแบบนี้ส่งมาใน SMS บ้างใน LINE บ้างมันดูเหมือนเป็นโอกาสทองเลยใช่ไหมครับที่แบบลอยมาให้คว้าถึงที่แต่ลองคิดดูดีๆนะครับว่าคำชวนหวานๆแบบเนี้ยเบื้องหลังมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับก็คือข้อความล่อลวงนี่แหละมันคือประตูบานแรกที่เปิดไปสู่กับดักมาดูกันครับว่าหลังประตูบานนี้มันมีอะไรนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยคำสัญญาที่บอกว่าจะได้เงินง่ายๆเนี่ยมันเป็นแค่เหยื่อครับเพราะจริงๆแล้วระบบทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายเดียวเท่านั้นก็คือดูดเงินออกจากกระเป๋าของเราไม่ใช่การทำให้เราได้เงินต่อกันที่ส่วนที่2เลยกลโกงที่ตั้งโปรแกรมไว้แล้วไอ้กลไกเบื้องหลังที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่เดี๋ยวเราจะมาถอดรหัสมันไปพร้อมๆกันเลยครับตรงนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยเขาเปรียบเทียบเว็บพนันออนไลน์สมัยใหม่ว่ามันไม่ต่างอะไรไปจากแก๊ง call center เลยนะครับคือเป้าหมายหลักมันไม่ใช่ความบันเทิงแต่มันคือการหลอกลวงคือการจ้องจะดูดเงินออกจากบัญชีเราเท่านั้นเองแล้วไอ้กับดักที่ว่าเนี่ยนะครับมันทำงานแบบโอ้โหฉลาดแกมโกงมากคือมันมี2สเต็ปง่ายๆเลยครับสเต็ปแรกนะพอเราลงเงินไปน้อยๆใช่ไหมระบบมันจะแกล้งปล่อยให้เราชนะก่อนให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยง่ายว่ะได้เงินเฉยแล้วความโลภความมั่นใจมาเต็มพอเราตายใจปุ๊บนั่นแหละครับเข้าสู่สเต็ปที่2เลยทุ่มเงินก้อนใหญ่ลงไปเมื่อไหร่เขาก็แค่สับสวิตช์ครับทีนี้แหละโปรแกรมมันจะสั่งให้เราแพ้แล้วก็แพ้แบบไม่มีวันกลับมาชนะอีกเลยมาถึงส่วนที่3ครับวงจรสู่ความหายนะคือพอเงินเริ่มหมดเนี่ยมันยังไม่จบนะครับนั่นมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของปัญหาที่แท้จริงซึ่งก็คือวงจรทางจิตใจที่จะลากเราให้ดิ่งลงไปเรื่อยๆวงจรนี้มันน่ากลัวจริงๆครับคือมันเริ่มจากความรู้สึกดีๆตอนที่ชนะในช่วงแรกๆความตื่นเต้นพวกนั้นน่ะมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นความโลภที่อยากจะได้เยอะขึ้นไปอีกแต่แล้วไงครับก็ถึงจุดที่เริ่มแพ้ไม่หยุดความรู้สึกเสียดายมันก็ผลักให้เราต้องตามทุนคืนแบบไม่มีสติสุดท้ายปลายทางของวงจรเนี้ยก็เหมือนกันแทบทุกคนครับหมดตัวแล้วนี่คือคำพูดจากแหล่งข้อมูลที่แบบสรุปภาพได้ชัดเจนที่สุดเลยครับยิ่งแพ้ก็ยิ่งเสียดายทำให้หน้ามืดตามัวรู้ตัวอีกทีก็หมดตูดมันคือความรู้สึกที่ทำให้เราเดินหน้าต่อทั้งที่ลึกๆก็รู้ว่าปลายทางคือความพ่ายแพ้ส่วนที่4ครับบทลงโทษตามกฎหมายเพราะเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่การเสียเงินนะครับมันอาจจะจบลงที่การเสียอิสรภาพด้วยทีนี้มาดูเรื่องกฎหมายกันบ้างนะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับกฎหมายเนี่ยเขาเอาผิดทุกคนที่อยู่ในวงจรนี้จริงๆสังเกตดูนะครับโทษมันจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเลยคนเล่นก็โดนนะจำคุกสูงสุดปีหนึ่งปรับอีก1,000เจ้ามือโดนหนักขึ้นไปอีกแต่ที่น่ากลัวสุดๆเลยนะครับคือผู้ร่วมขบวนการซึ่งอาจจะหมายถึงใครก็ได้เลยนะที่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมต่างๆคนกลุ่มนี้เนี่ยโทษจำคุกสูงสุด10 ปีโหหนักมากครับและมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับสำหรับเจ้ามือกับคนที่ร่วมขบวนการเนี่ยยังอาจจะโดนคดีฐานฟอกเงินเข้าไปอีกกระทงหนึ่งด้วยซึ่งโทษของคดีฟอกเงินนี้รุนแรงมากๆแถมยังอาจจะโดนยึดทรัพย์สินทั้งหมดที่เกี่ยวข้องอีกต่างหากมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับใครคือผู้ชนะตัวจริงพอเราเห็นทั้งกลโกงเห็นผลกระทบเห็นข้อกฎหมายทั้งหมดแล้วมันก็เหลือคำถามสุดท้ายที่ต้องตอบให้ได้ครับว่าสรุปแล้วในเกมนี้มีใครที่ชนะจริงๆบ้างและนี่แหละครับคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดในโลกของการพนันออนไลน์มีคนแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นครับที่รวยขึ้นมาได้ก็คือเจ้าของเว็บนั่นเองมันคือเกมที่ถูกเซตมาให้พวกเขามีแต่ได้กับได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วและที่สำคัญมากๆเลยนะครับหากพบเห็นหรือว่าตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมออนไลน์แบบนี้อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือนะครับนี่คือช่องทางติดต่อโดยตรงเลยสายด่วนตำรวจไซเบอร์โทรไปเลยครับ1441ได้ตลอด24 ชั่วโมงหรือจะแจ้งความผ่านเว็บไซต์ thaipoliceonline.go.th ก็ได้เช่นกันครับสุดท้ายนี้ผมขอปิดท้ายด้วยมุมมองที่คมคายจากแหล่งข้อมูลของเรานะครับ
เขาเปรียบเทียบเอาไว้น่าสนใจมากเลยว่าการทำบุญเพื่อหวังรวยในชาติหน้าอาจจะยังมีความหวังมากกว่าการเล่นพนันเพื่อหวังจะรวยในชาตินี้เสียอีกเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดในเกมพนันออนไลน์เราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าผู้ชนะน่ะถูกกำหนดตัวไว้แล้วตั้งแต่แรก